ชื่อเพลงว่าสุขินะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งแปลว่าก็เป็นชื่อบทกวีบทหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นไว้ที่พูดถึงพระจันทร์ที่มันมีในหลายแบบทั้งเสี้ยวทั้งเสี้ยวทั้งดวงอะไรอย่างเงี้ยที่มาเปรียบเทียบกับอารมณ์ของคนซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเชื่อว่าทุกคนต้องมีอารมณ์ย้อนแย้งกับตัวเองเวลาที่เกิดความเศร้าว่าเฮ้ยมันย้อนแย้งแล้วเราจะมีความสุขหรือเราจะเศร้าดีซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พูดถึงอารมณ์ของคนนะก็ต้องฟังค่ะ